Okay, today's sermon is called A Witness. It's about sharing our faith. ในคำเทศนาในเช้านี้นะคะก็เป็นหัวข้อเรื่องเป็นพยานนะคะในการที่เราจะแสดงความเชื่อของเรา And the first thing that I wanted to talk about when we share our faith is why. We have to have a reason why we do everything. ก็คือว่าก่อนที่เราจะพูดถึงเรื่องนี้นะคะผมอยากจะเริ่มที่ว่าทำไมเราต้องแสดงความเชื่อของเรานะคะก็เราจำเป็นจะต้องรู้นะว่าทำไมเราต้องทำสิ่งนี้ So why is it important to share our faith? ทำไมมันถึงสำคัญมากๆเลยที่เราจะต้องแสดงความเชื่อของเรา And the fundamental thing about that is heaven and hell. The most important thing about that is heaven and hell. ก็คือว่าสิ่งที่สำคัญสำหรับการที่ปัจจัยสำคัญในการที่ว่าจะเกี่ยวกับการแสดงความเชื่อก็คือเรื่องของสวรรค์และก็เรื่องของนรก Now, hell is something that we don't really like to talk about. It makes us uncomfortable. It's something that I don't really like to think about or hear sermons on. ก็เรื่องของนรกเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ปกติแล้วเนี่ยเราไม่ค่อยอยากจะพูดถึงมันเนาะแล้วก็เป็นเรื่องที่แบบเรารู้สึกกระอักกระอ่วนใจที่จะรู้สึกไม่สบายใจที่จะพูดถึงแล้วก็แม้กระทั่งนึกถึงเนี่ยผมเองก็ไม่ชอบที่จะนึกถึง But just as it's important for us to have a good understanding of heaven so we don't get too attached to this world, it's also equally as important that we have a good understanding of hell so we don't become complacent in our daily lives. ก็คือว่ามันจำเป็นมากๆที่เราจะต้องเข้าใจคอนเซ็ปต์ในเรื่องของสวรรค์เพราะว่าการที่เรารู้เรื่องของสวรรค์จะทำให้เราดำเนินชีวิตเนี่ยไม่ยึดติดอยู่กับโลกนี้มากเกินไปแล้วก็ในขณะเดียวกันเราจำเป็นที่จะต้องมีความเข้าใจในเรื่องของนรกด้วย Hell is like the elephant in the room. So in English we have this saying, an elephant in a room. ก็คือว่าเนี่ยนรกเนี่ยมันก็เหมือนกับเนี่ยค่ะการมีช้างอยู่ในห้องนะคะในภาษาอังกฤษเนี่ยก็จะมีสำนวนเนี่ยที่บอกว่ามีช้างอยู่ในห้องคือ Okay, and it means that there's a problem or some issue that is a big issue, but no one's paying attention to it. If we just don't pay attention to it, maybe it'll go away. ก็คือว่ามีการมีช้างอยู่ในห้องนี่มันหมายความว่าอะไรมันหมายความว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีปัญหาบางสิ่งบางอย่างที่มันใหญ่มากเลยนะแต่ว่าไม่มีคนที่จะสนใจหรือพยายามที่จะใส่ใจสิ่งนี้แล้วก็คิดอยู่แต่ว่าหวังลึกๆว่าเดี๋ยวปัญหานี้มันจะหายไปเอง But there it is, a big elephant in the room, and everyone's ignoring it. ก็เหมือนในรูปนี้นะคะที่มีช้างอยู่ในห้องแต่ว่าทุกคนก็แบบว่าละเลยไม่ได้ใส่ใจ What if a bridge were out? นะคะแล้วจะเป็นยังไงจะเกิดอะไรขึ้นถ้าสะพานขาด It wouldn't, not thinking about it wouldn't make the danger any less real. ก็คือว่าการที่เราพยายามไม่คิดถึงมันเนี่ยมันก็ไม่ได้ทำให้ความจริงเนี่ยมันลดน้อยลงไป So if we knew a bridge was out and no one else knew a bridge was out, wouldn't we need to go and warn cars that were driving towards it not to drive off the edge? ก็ถ้าสมมติว่าเรารู้ว่ามีสะพานนึงเนี่ยมันขาดอยู่สะพานมันสร้างไม่เสร็จเนี่ยเราก็จะไม่อยู่เฉยๆไม่นิ่งกับมันใช่ไหมคะเราก็จะไปเตือนรถใช่ไหมหรือว่าห้ามขึ้นรถที่สะพานนี้นะเพราะว่าสะพานมันขาด Hell is just like that. It's pretending like the problem's not there doesn't make it go away. And people are still speeding towards it and about to fall off. ก็คือว่าเนี่ยในเรื่องของนรกก็เหมือนกันก็คือมันก็มีปัญหาอยู่แต่ว่าคนไม่ได้ใส่ใจแล้วก็ไม่ได้ให้ความสำคัญว่ามันมีสิ่งนี้อยู่นะเป็นเรื่องที่ต้องสำคัญในชีวิต So some people might object. Well, I don't really think there is a hell. ก็คือว่าบางคนเนี่ยในโลกนี้เขาอาจจะมีความเชื่อแบบนี้ก็คือเชื่อว่าจริงๆว่าอาจจะไม่มีนรกอยู่จริงๆก็ได้ There's a word in English called humans. They believe that humans are naturally good. นะคะก็คือว่ามีที่มีความเชื่อเนาะเชื่อเกี่ยวกับเนี่ยความเป็นมนุษย์นะที่บอกว่าเชื่อในความดีของมนุษย์ But Christ taught that humans are not good. แล้วก็เขาเชื่อว่ามนุษย์เนี่ยดีแต่ว่าพระคริสต์เนี่ยก็สอนกับเราว่ามนุษย์เนี่ยไม่ได้ดีได้ด้วยตัวเองนะ And when I really thought about it, we can look at the world and we can see good things that people do, but we can also see a lot of bad things that people do. เมื่อผมมานั่งคิดถึงเรื่องนี้แล้วมันก็ใช่เราเห็นสิ่งต่างๆสิ่งดีต่างๆมากเลยที่มนุษย์ทำแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็มีสิ่งชั่วร้ายเยอะแยะเต็มไปหมดเลยแล้วมนุษย์ก็เป็นคนทำ
And so there's different standards of goodness. So there's man's standard of goodness. ก็มันมีมาตรฐานของคำว่าความดีเนี่ยต่างกันออกไปแล้วก็อันนี้มันดูมาตรฐานว่ามนุษย์เนี่ยวางมาตรฐานของความดีอยู่ที่ไหน So man returns good for good and evil for evil. Man is conditional. นะคะก็คือว่ามนุษย์ก็บอกว่าความดีก็ต้องตอบสนองด้วยความดีแล้วก็ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วเนี่ยแล้วก็มนุษย์ก็ใช้ชีวิตอยู่ในเงื่อนไข But when we compare that to the satanic, it looks good. Satan returns evil for evil and evil for good. Satan always returns evil. นะคะแล้วก็มาดูมาตรฐานความดีของซาตานนะคะซาตานก็บอกว่าถ้าทำชั่วเนี่ยก็จะต้องได้ชั่วแต่ถ้าทำดีก็จะตอบสนองด้วยความชั่วอยู่ดีก็จะให้ความชั่วอยู่ดีแล้วก็ดังนั้นเนี่ยไม่ว่าจะยังไงซาตานก็จะมอบความสิ่งเลวร้ายให้กับเรา And so man looks pretty good when we look at Satan. When we look at real evil, we're like, yeah. I mean, when someone does good to us, we do good. When someone does evil to us, we'll get them back. And so it's better than Satan's standard. But then there's God's standard. นี้นะคะมนุษย์ก็ดูมาตรฐานของมนุษย์จริงๆมาตรฐานของมนุษย์เนี่ยดูดีกว่ามาตรฐานของซาตานนะก็คือว่าไม่ใช่ว่าเขาทำดีหรือทำแย่มาแล้วก็ทำร้ายสัตว์ใช่ไหมคะแต่ว่ามาตรฐานของมนุษย์ก็คือโอเคถ้าคนนี้ทำดีกับเราเราก็ทำดีถึงเขานะแต่ถ้าคนนี้ทำไม่ดีกับเราแล้วก็มันก็สมควรแล้วนี่ที่เราจะทำไม่ดีกับเขาแต่มาตรฐานของพระเจ้าก็บอกว่า God returns good for good and good for evil. God always returns good. พระเจ้าก็บอกว่าถ้าทำดีก็จะได้ดีแต่ถ้าทำชั่วพระองค์ก็จะมอบสิ่งดีให้อยู่ดี And so when we look at God's standard, we think about us. When we do bad things in our life, God still loves us. God still gives us food to eat. God still sends rain on the earth. God still looks after everybody, even when we do wrong. ก็คือเมื่อเราลองกลับมาพิจารณาตัวเองจริงๆเราก็รู้ว่าพระเจ้าเป็นแบบนี้จริงๆใช่ไหมคะเราคิดว่าถึงแม้ว่าเราทำสิ่งไม่ดีต่างๆเนี่ยแต่พระเจ้าก็ยังมอบสิ่งดีให้กับชีวิตของเราถึงแม้ว่าเราทำลายโลกนี้ใช่ไหมคะแต่พระเจ้าก็ยังส่งฝนมาบนผืนแผ่นดินโลกแล้วก็เนี่ยเมื่อเรากลับมานั่งจริงๆเรารู้ว่าพระเจ้าตอบสนองความช่วยด้วยความดีจริงๆ And so God always returns good to us. ก็พระเจ้ามอบสิ่งดีนะคะไม่ว่าจะทำยังไงพระเจ้ามอบสิ่งดีให้กับเราจริง This can offend our flesh. สิ่งเนี้ยมันขัดแย้งกับเนื้อหนังของเรา When we say you need to love your enemies, our flesh goes, hey. ใช่ก็คือว่าเมื่อนะคะเรารู้ว่าเราต้องรักศัตรูของเราอย่างเงี้ยแต่เนื้อหนังของเรามันจะตอบสนองทันทีแบบเฮ้ยไม่ได้สิ We immediately have an objection. We're like, no, they did me wrong. I don't have to love them. ก็ธรรมชาติบาปของเรานะคะมันก็เนี่ยแบบว่าค้านขึ้นมาทันทีบอกไม่ได้สิคนนี้ทำแย่กับเราทำดีกับเขาไม่ได้จริง And so, but some other people might look at this and be like, well, God doesn't punish evil. That's bad too. แล้วบางคนเนี่ยอาจจะมองสเตย์มองมาตรฐานเนี่ยด้วยมุมมองที่บอกว่าอ้าวแล้วถ้าอย่างนั้นพระเจ้าเนี่ยไม่จัดการสิ่งชั่วร้ายหรอ And that's not true. God is just. And that's what hell is. Hell is justice for wrong. อันนั้นก็ไม่จริงนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วพระเจ้าเนี่ยพระองค์ทรงตัดสินอย่างยุติธรรมแล้วก็นรกเนี่ยเป็นเครื่องตัดสินในความยุติธรรม God is just patient to judge evil. He gives us a chance to come to Him. พระเจ้าก็อดทนมากๆอดทนจนถึงที่สุดว่าจะในการที่จะตัดสินว่าสิ่งใดร้ายแล้วก็จะให้นรก So religion tries to get to God on its own merit. ก็คือว่าแต่ศาสนาเนี่ยพยายามที่จะเอื้อมถึงพระเจ้าด้วยการทำดีด้วยบุญด้วยกุศล And there's a good example of this in Matthew 19:16 through 26. ก็มีตัวอย่างนะคะจากในพระธรรมมัทธิวนะคะบทที่19ข้อที่16ถึง20 And behold, a man came up to him, saying, Teacher, what good deed must I do to have eternal life? And so right away we see man saying, I want to do something good so I can get eternal life. How can I work my way to heaven? นะคะก็คือในข้อที่16ก็บอกว่านี่แหละมีคนหนึ่งมาทูลพระองค์ว่าท่านอาจารย์ข้าพเจ้าจะต้องทำความดีอะไรบ้างจึงจะได้ชีวิตนิรันดร์เราเห็นการกระทำของมนุษย์เลยนะว่าเขาคิดว่าเขาจะต้องทำอะไรบ้างทำดีอะไรบ้างเพื่อที่ได้รับชีวิตนิรันดร์ Okay,
so this is the goal of religion. What good thing must I do to get a better life than this? ก็เนี่ยเป็นเป้าหมายของศาสนาคือศาสนาเนี่ยก็มีเป้าหมายว่าเราจะต้องทำอะไรบ้างเพื่อที่จะได้มาซึ่งชีวิตที่ดีขึ้นในต่อไป And Jesus says to him, "Why do you ask me about what is good? There is only one who is good. And if you would enter life, keep the commandments." Okay, so first Jesus kind of answers his question. He's like, in a very indirect way, Jesus says, "No one's good except for God." ก็คือว่าแล้วในข้อ 17 นะคะพระเยซูก็ตอบเขานะคะพระเยซูตรัสตอบเขาว่าท่านถามเราถึงสิ่งที่ดีทำไมผู้ที่ดีมีแต่ผู้เดียวถ้าท่านต้องการจะเข้าสู่ชีวิตก็ให้ถือรักษาพระบัญญัติไว้เราจะเห็นว่าพระเยซูก็เริ่มต้นตอบคำถามเนี้ยตอบแบบอ้อมๆใช่ไหมคะก็บอกว่าจริงๆแล้วไม่มีใครดีหรอกมีแต่พระเยซูเองมีแต่พระเจ้าเท่านั้นที่เป็นผู้ที่ดีผู้เดียว But he says, "Okay, I'll play your game. Keep the commandments." แต่ว่าพระเยซูก็ยังบอกว่าโอเคงั้นเอาตามที่ท่านคิดก็ได้โอเคงั้นรักษาพระบัญญัติไว้ Okay, and the guy says to him, "Which ones? There's a lot of them. Which ones?" แล้วก็ทีนี้ผู้ชายคนนี้ก็เลยบอกว่าอ๋อถามพระเยซูพอพระเยซูบอกให้รักษาผลไว้นะเขาก็เลยถามว่าคือบัญญัติข้อไหนบ้าง And Jesus says, "You shall not murder, you shall not commit adultery, you shall not steal, you shall not bear false witness, honor your father and mother, you shall love your neighbor as yourself." นะคะพระเยซูก็เลยตอบว่าห้ามฆ่าคนห้ามล่วงประเวณีผัวเมียเขาห้ามลักทรัพย์ห้ามเป็นพยานเท็จจงให้เกียรติบิดามารดาของตนและจงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง Okay, now maybe this guy kept those. I doubt it. Most people can't keep all of those, but maybe he kept those. ก็คือว่าผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยรักษาตามไม่ได้ข้อนี้ แต่บางทีเนี่ยผู้ชายคนนี้เขาอาจจะแบบเคร่งมากรักษาสิ่งเหล่านี้ได้อย่างดี But these are parts of the Ten Commandments, but Jesus leaves out some of the Ten Commandments here too. ก็เนี่ยจากที่พระเยซูพูดขึ้นมาว่าจงห้ามต่างๆเหล่านี้ก็มาจากพระบัญญัติ10 ประการ แต่ว่าจะเห็นว่าพระเยซูไม่ได้พูดทั้งหมดพระเยซูยังเหลือว่าบางข้อยังไม่พูด And interestingly, he leaves out the ones about putting God first and coveting. แล้วก็ทีนี้น่าสนใจมากที่พระเยซูเนี่ยไม่ได้กล่าวถึงว่าให้พระเจ้ามาก่อนในสิ่งอื่นใดพระองค์ไม่ได้พูดข้อนั้นในตรงนี้ And the young man says to him, "All of these I have kept. What do I still lack?" แล้วก็ชายหนุ่มคนนี้นะคะก็พูดกับพระเยซูบอกว่าข้าพเจ้ารักษาข้อเหล่านั้นทุกข้ออยู่แล้วข้าพเจ้ายังขาดอะไรอยู่บ้าง Okay, so let's say he did these things. He still feels like he's missing something. He knows that he's missing something. I did all these. What else do I need to do? I still have this hole. ใช่ก็คือว่าลองนึกดูนะคะก็คือผู้ชายคนนี้เขารักษาสิ่งเหล่านี้มาทั้งหมดเลยแต่สิ่งที่เขาเจอก็คือว่าเขายังรู้สึกว่ามันขาดบางสิ่งบางอย่างอยู่มันยังไม่เต็มข้างในใจของเขายังมีหลุมบางอย่าง And Jesus says to him, "If you be perfect, go and sell what you possess and give to the poor, and you will have treasure in heaven. And come and follow me. If you would be perfect, When the young man heard this, he went away sorrowful, for he had great possessions." แล้วพระเยซูก็เลยตรัสกับเขาว่าถ้าท่านต้องการจะเป็นคนดีพร้อมจงไปขายทรัพย์สินของที่ท่านมีอยู่แจกจ่ายให้คนยากจนแล้วท่านจะมีทรัพย์สมบัติในสวรรค์และจงตามเรามาเมื่อชายหนุ่มได้ยินถ้อยคำนั้นก็ออกไปเป็นทุกข์เพราะเขามีทรัพย์สินจำนวนมาก So Jesus shifts the focus to what he doesn't do well. ทีนี้พระเยซูก็เปลี่ยนความคิดของเขาพาความคิดของเขาเนี่ยชี้เห็นว่าสิ่งไหนล่ะที่เขายังทำได้ไม่ดี He loves his stuff more than he loves God. ผู้ชายคนนี้ชายหนุ่มคนนี้เขารักสิ่งของเขามากกว่ารักพระเจ้า Not only that, he has great wealth, and there's people in need, and he doesn't share that wealth. ก็คือว่าเนี่ยเขามีทรัพย์สินสมบัติเขามีทรัพย์สมบัติทรัพย์สินมากมายเลยแล้วก็มีคนยากจนคนต้องการสิ่งต่างมากมายแต่เขาก็ไม่ได้แบ่งปันทรัพย์สินของเขาให้คน And Jesus said to his disciples, "Truly I say to you, only with difficulty will a rich man enter the kingdom of heaven. Again I tell you, it is easier for a camel to go through the eye of a needle than for a rich person to enter the kingdom of God."
ระเยซูก็เลยหันมาแล้วก็ตรัสกับสาวกทั้งหลายของพระองค์ว่าเราบอกความจริงกับท่านทั้งหลายว่าคนร่ำรวยจะเข้าในแผ่นดินสวรรค์ก็ยากเราบอกพวกท่านอีกว่าตัวอู่จะลอดรูเข็มก็ยังง่ายกว่าที่คนมั่งมีจะเข้าในแผ่นดินของพระเจ้า This is a principle we see in life. The more we have here, the more we're connected to this world. ก็คือว่าเนี่ยคือหลักการที่เราเห็นความจริงที่เกิดขึ้นคือว่ายิ่งเรามีของมากเท่าไหร่ยิ่งเรามีทรัพย์สินในโลกนี้มากเท่าไหร่เราก็จะยึดติดเราก็จะเชื่อมโยงกับโลกนี้มากเท่าไหร่ When the disciples heard this, they were greatly astonished and said, "Who then can be saved?" แล้วพอสาวกนะคะได้ยินสิ่งเหล่านี้เนี่ยเมื่อสาวกได้ยินก็อัศจรรย์ใจมากจึงทูลถามพระองค์ว่าถ้าอย่างนั้นแล้วใครจะรอดได้ And Jesus looked at them and said, "With man it is impossible, but with God all things are possible." แล้วพระเยซูก็เลยทอดพระเนตรนะคะมองบรรดาสาวกแล้วก็ตรัสว่าสิ่งนี้เป็นไปไม่ได้สำหรับมนุษย์แต่ทุกสิ่งเป็นไปได้สำหรับพระเจ้า Now they were astonished because in their time they believed that if you were wealthy, it was showing that you had the blessing of God. มันก็เป็นสิ่งที่ขัดแย้งกับในใจของเขามากเขาก็เหมือนกับแบบเขาอึ้งว่าเพราะว่าในสมัยนั้นเนี่ยเขามีความเชื่อว่าคนไหนที่มีความร่ำรวยมากเนี่ยมันแสดงว่าพระเจ้าอวยพรพวกเขาเหล่านั้นมากกว่าคนอื่น Not only that, but they had to sacrifice every time they sinned. They had to sacrifice an animal to cover that sin. แล้วก็สิ่งหนึ่งที่เขาต้องทำด้วยคือว่าเขาต้องถวายเขาต้องสลัดสัตว์บางตัวหรือว่าของเขาเพื่อที่จะฆ่าแล้วก็ถวายบูชาเพื่อลดล้างบาปของเขา And so if you were rich enough, you could sacrifice a lot of animals to take care of all your sin. ก็คือว่าถ้าเขารวยใช่ไหมคะเขาก็จะมีแกะกี่ตัวก็จะฆ่าได้เยอะๆก็มีหลายตัวก็ฆ่าเพื่อว่าชำระบาปของเองได้มากขึ้น And so Jesus destroys their worldview. They're just like, what? If a rich man can't get into heaven, he can't buy his way into heaven? แล้วทีนี้เนี่ยพระเยซูมาก็เหมือนกับว่ามันทำให้ความเข้าใจของเขาเนี่ยแบบมาทำลายความเข้าใจของเขาหมดเลยแล้วเขาก็เหมือนกับมีคำถามในใจว่าอ้าวคนรวยเนี่ยยังเข้าสวรรค์ไม่ได้เลยเหรอ And so Jesus says it's impossible with man. So we can't get there on our own. He just says it straight out. แล้วเนี่ยสิ่งที่พระเยซูบอกก็คือว่าสิ่งนี้เป็นไปไม่ได้สำหรับมนุษย์พระเยซูก็พูดตรง But with God, all things are possible. So he says that God has made a way. แต่ทุกสิ่งเป็นไปได้สำหรับพระเจ้าแล้วพระเยซูก็กำลังบอกกับพวกเขาว่าพระเจ้าเนี่ยเป็นหนทางพระองค์จะเป็นทาง God has given us the ultimate way. He has showed us the ultimate kindness. พระเจ้าก็ให้หนทางที่แท้จริงกับเราก็เป็นหนทางที่สำแดงความใจดีของเรา Romans 5:6 through 8. For while we are still weak, at the right time Christ died for the ungodly. One will scarcely die for a righteous person, though perhaps a good person one would even dare to die. But God showed his own love for us in this: while we are still sinners, Christ died for us. ในโรมบทที่5นะคะข้อ1ถึง8บอกว่าขณะเมื่อเรายังอ่อนกำลังพระคริสต์สิ้นพระชนเพื่อคนอธรรมในเวลาที่เหมาะสมอันที่จริงมีคนน้อยนักที่จะยอมตายเพื่อคนชอบธรรมแต่บางทีจะมีคนยอมตายเพื่อคนดีก็ได้แต่พระเจ้าทรงสำแดงความรักของพระองค์แก่เราคือขณะที่เรายังเป็นคนบาปอยู่นั้นพระคริสต์สิ้นพระชนเพื่อเรา So this is contrary to our flesh. Sometimes we read this verse, we've heard it a lot maybe, we hear a lot in America at least, and it's in our heads, but it's not really in our hearts. ว่าในข้อนี้มันนำความขัดแย้งมาสู่เนื้อหนังของเราแล้วก็ผมที่อเมริกาผมก็ได้ยินข้อนี้บ่อยๆมากๆเลยแต่ว่าสิ่งที่เจอก็คือมันอยู่แค่ในหัวของเรามันไม่ได้อยู่ในใจของเราผมไม่เข้าใจ So sometimes we just really need to reflect on this and let this soak into our hearts. บางครั้งเนี่ยเราต้องมาใกล้ควรข้อนี้ให้มันสะท้อนความจริงให้เราเห็นแล้วก็ให้มันฝังเข้าไปในใจของเรา Some of us have children. ก็บางคนในที่นี้ใช่ไหมคะก็มีลูก Okay, I have a son, and I love him more than anything. ก็ผม
มีลูกชายแล้วผมก็รู้ว่าผมรักลูกชายของผมมากกว่าทุกอย่างเลย And I can't imagine giving him to die a painful death for somebody that's my enemy. ก็มันก็ยากที่จะจินตนาการว่าผมจะแบบต้องสละลูกชายของผมเพื่อไปตายแล้วให้ลูกชายที่ผมรักมากๆเนี่ยตายเพื่อคนที่เป็นศัตรู But that's exactly what God did. แต่นี่คือสิ่งที่พระเจ้าทำ It's a standard of goodness that destroys our view of goodness. It's so beyond that it almost offends our flesh. ค่ะก็คือว่ามันเป็นมาตรฐานของพระเจ้าที่ทำลายความเข้าใจและมาตรฐานแบบมนุษย์ของเราแล้วก็มันขัดแย้งกับเนื้อหนังของเรา God did good for us when it hurt him. ก็พระเจ้าเนี่ยทำดีกับเราใจดีกับเราเมตตาเราในขณะที่พระองค์เจ็บปวด That's a standard in man that we don't often find. ก็อันนั้นเป็นมาตรฐานของมนุษย์ที่เราไม่ค่อยได้เจอมนุษย์คนไหนทำ Hell isn't a place that God just wants to get bad people. Hell is a place where God has to separate the awful things in this world from heaven because He lets them in. It's not heaven. ก็คือว่านรกนะคะก็คือไม่ใช่ที่ที่บอกว่าพระเจ้าบอกนรกไปเลยคนชั่วไปอยู่ในนั้นพระเจ้าก็ไม่ได้คิดแบบนั้นแต่ว่านรกเนี่ยเป็นที่ที่จะแยกสิ่งที่ไม่ได้เป็นของพระองค์ออกจากสวรรค์เพราะถ้าพระองค์อนุญาตให้สิ่งเหล่านี้ที่ไม่เป็นของพระองค์เข้ามาสู่สวรรค์นั่นก็ไม่ใช่สวรรค์แล้ว I mean, does anyone honestly, when we look at the world and the way it goes today and we see all the awful things in it, does anyone honestly want any of that in heaven? ก็คือถ้าถามแบบตรงไปตรงมาเนี่ยเมื่อเราเห็นสิ่งชั่วร้ายที่มันเกิดขึ้นในโลกในปัจจุบันมีใครในที่นี้ไหมคะในพวกเราคนไหนไหมอยากจะให้ไอ้สิ่งเหล่านั้นมันไปอยู่ในสวรรค์ So a question would be, so God has given us this wonderful gift in Christ. God has given us this amazing gift in Christ. ก็คือว่าพระเจ้าได้มอบของขวัญที่พิเศษที่สุดเนี่ยในพระคริสต์ให้กับเรา We can't get to heaven on our own, and God has done it for us through great sacrifice to Himself. ก็คือว่าเราไม่สามารถที่จะไปสวรรค์ได้ด้วยกำลังหรือการกระทำใดๆของเราเลยแต่ว่าเราสามารถไปได้โดยการที่พระองค์สละพระองค์เองก็เพื่อที่จะพาเราไป So the question should be, why not share our faith? แล้วคำถามที่เราควรจะถามเองว่าถ้าเรารู้อย่างนี้แล้วทำไมแล้วยังมีเหตุผลอะไรอีกหรอที่เราจะไม่แสดงความเชื่อของเรา So that's the why, and I think that's very important. So I will spend some time on that today. ก็เนี่ยเป็นเหตุผลว่าทำไมเราอยากใช้เวลาในเช้านี้ที่จะเข้าใจเรื่องนี้ด้วยกัน Now the how. How should we share our faith? ทีนี้เรามาดูคำว่ายังไงด้วยกันแล้วเราจะแสดงความเชื่อของเรายังไง The number one reason, or the number one way I believe is love. ก็อย่างแรกเลยนะคะอย่างที่สุดคือความรัก Without love, our faith is nothing. 1 Corinthians 13:1-7 talks about this. ก็ถ้าปราศจากความรักแล้วเนี่ยมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะคะ1 โครินธ์บทที่ 13 บอกเอาไว้ Okay. I'll just let Or read this in Thai, and if English speakers, if you just read this to yourself in English. โอเคนะคะว่าจะอ่านภาษาไทยนะคะก็เดี๋ยวพี่น้องฝรั่งอ่านภาษาอังกฤษนี้นะคะแม้ข้าพเจ้าจะพูดภาษาแปลกๆที่เป็นภาษามนุษย์หรือทูตสวรรค์ได้แต่ไม่มีความรักข้าพเจ้าเป็นเหมือนค้องหรือฉาบที่กำลังส่งเสียงแม้ข้าพเจ้าจะเผยพระวจนะได้จะรู้ความลับลึกทุกอย่างและมีความรู้ทั้งสิ้นและแม้จะมีความเชื่อมากยิ่งที่จะย้ายภูเขาไปได้แต่ไม่มีความรักข้าพเจ้าก็ไม่มีค่าอะไรเลยแม้ข้าพเจ้าจะบริจาคสิ่งของข้าพเจ้าทุกอย่างหรือยอมให้เอาตัวไปเผาไฟแต่ไม่มีความรักก็จะไม่เป็นประโยชน์กับข้าพเจ้าเลยความรักนั้นก็คืออดทนนานและมีใจปราณีความรักไม่อิจฉาไม่อวดตัวไม่หมิ่นพยองไม่หยาบคายไม่เห็นแก่ตัวไม่ฉุนเฉียวไม่ใช่จดจำความผิดไม่ชื่นชมยินดีในความกระทำแต่ชื่นชมยินดีในความจริงความรักทนได้ทุกอย่างเชื่ออยู่เสมอมีความหวังและความทรหดอดทนอยู่เสมอ So, if we do anything apart from love, it's worthless. This verse says. ก็คือว่าในข้อนี้บอกเราว่าถ
ถ้าเราทำอะไรก็ตามแต่ถ้าปราศจากความรักเนี่ยมันไม่มีคุณค่าเลย And more importantly than that, other people will see it. แล้วก็สิ่งที่มันมากกว่านั้นก็คือว่าคนอื่นจะมองเห็นความรักนี้ When I lived in Colorado after my wife and I got married and moved back from India. ก็คือว่ามีช่วงที่หลังจากผมแล้วก็ภรรยาเนี่ยแต่งงานกันเรียบร้อยแล้วแล้วเราก็ย้ายจากอินเดียเนี่ยแล้วก็ไปใช้ชีวิตอยู่ในโคโลราโด And we lived in not the nicest neighborhood, not the worst. แล้วก็อยู่ในหมู่บ้านหรือแบบว่าในเมืองแบบที่มันกลางๆไม่ได้ดีมากแล้วก็ไม่ได้แย่มาก And there was this man who went there and he was trying to witness to people in our neighborhood. แล้วก็มีผู้ชายคนหนึงเนี่ยเขาก็ไปรอบแบบที่เราอยู่บ้านที่เราอยู่ก็พยายามที่จะพูดกับคนเกี่ยวกับเนี่ยสัญญาความเชื่อของเขา And I was walking back from store like 7 back to my house with LaShonda's cousin. ก็แล้วก็ทีนี้วันหนึ่งผมก็เดินกลับจากร้านขายของชำแล้วเหมือนกับ7-Elevenเนี่ยเป็นร้านของญาติของฉันนะคะ And at the time I didn't dress like a regular person. แล้วในตอนนั้นเนี่ยวิธีการแต่งตัวของผมเนี่ยก็บอกว่าผมแบบ Yeah, I had long hair and my pants were so big you could fit 3 people in them. And เพราะว่าการแต่งตัวของพี่คริสก็เหมือนกับหนุ่มเล่นสเก็ตบอร์ดนะคะก็คือแบบว่าผมยาวแล้วก็ใส่กางเกงตัวใหญ่มากแล้วก็เป็นเกงตัวใหญ่แบบ3 คนใส่ได้ And I had lots of earrings. แล้วก็แบบใส่ต้มหูเต็มเลย And so this guy sees me and he's like, I need to tell this guy about Jesus. แล้วก็เสร็จแล้วทีนี้เนี่ยผู้ชายคนนี้เขาก็มาเห็นผมแล้วเขาก็คิดในใจว่าโอ้ผมต้องพูดเรื่องพระเยซูให้คนนี้ฟัง And so he starts to tell me about Jesus and I'm like, I'm a Christian. I was just on helping this missions group in India. I just got back. แล้วก็เขาก็มาพูดเรื่องพระเยซูให้ผมฟังแล้วผมบอกว่าผมเป็นคริสเตียนครับผมเพิ่งย้ายจากอินเดียมาเนี่ยผมไปช่วยทีมที่อินเดียมานะครับ And he kind of scoffed at me like, แล้วผู้ชายคนนี้เขาก็แบบเหมือนกับอย่างเงี้ยใส่ไปนิดหน่อย he didn't believe me and he kind of showed that to me and I felt like he was very condescending in that action. ก็จากนั้นทีนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าผู้ชายคนนี้เขาแบบไม่ค่อยให้เกียรติผมเท่าไหร่ในท่าทีแบบนั้นแล้วก็เขาไม่เชื่อด้วยว่าผมเป็นคริสเตียน And so he asked me like, well, why are you saved? And I can't remember what my answer was, but it wasn't sufficient for him. It wasn't a good enough answer for him. The answer that I gave, why are you saved? Or how do you know you're saved? He asked me, and I answered him, and he didn't like my answer. He didn't think it was good enough. แล้วเสร็จแล้วทีนี้เนี่ยเขาก็เลยถามผมว่าแล้วคุณรู้ได้ยังไงว่าคุณได้รับความรอดผมก็เลยตอบเหตุผลของผมไปว่าผมเชื่อแบบนี้แต่สิ่งที่ตอนนั้นเนี่ยผู้ชายคนนั้นเขาก็ไม่ได้พอใจกับคำตอบของผมเท่าไหร่เขาก็ไม่เชื่อ And so he went on to try to witness to me, and the whole time I'm just like, who are you? Like, why? I was very offended by his whole presentation. ก็เสร็จแล้วทีนี้เนี่ยเขาก็เลยใช้แบบพยายามที่จะพูดประกาศเรื่องพระเยซูให้กับผมมากขึ้นเพราะเขาไม่เชื่อว่าผมได้รับความรอดแล้วอย่างเงี้ยว่าผมก็คิดว่าตลอดเวลาที่ผมฟังผมก็แบบกระอักกระอ่วนก็แบบรู้สึกเหนื่อยกันทำไมเขาไม่เชื่อผม And so I thought about him, and I'm like, if I wasn't a Christian and I saw this guy, I wouldn't want anything to do with what he was saying. แล้วเมื่อผมนึกถึงผู้ชายคนนี้เนี่ยมันอย่างที่เข้าในความคิดของผมก็คือว่าถ้าผมไม่ใช่คริสเตียนแล้วเจอท่าทีแบบนี้ผมก็ไม่อยากที่จะไปเกี่ยวข้องไม่อยากจะไปยุ่งกับเขา If we do anything apart from love, it's apparent. We have to do everything through love. ก็คือว่าถ้าเราเนี่ยทำทุกสิ่งทุกอย่างแต่ว่าปราศจากความรักเนี่ยมันก็ประมาณนี้คือมันไม่ได้มีค่าที่สุด We don't want to make people our projects. เราก็ไม่อยากที่จะให้คนเนี่ยเป็นโปรเจกต์ของเราเป็นงานที่ต้องทำ People know if they're your projects. We want to make disciples. ใช่ก็คือคนจริงๆแล้วคนก็รู้ว่าเรากำลังให้เขาเป็นโปรเจกต์เป็นงานเป็นสิ่งที่เราอยากจะทำให้มันสำเร็จแล้วก็คนต่างๆเขารู้แต่ว่านั่นไม่ใช่สิ่งที่เราต้องทำสิ่งที่เราต้องทำเราควรที่จะสร้างสาวกแท้ของพระเยซู And so Jesus hung out with his disciples
He spent time with them. He loved them. He even liked them. ก็พระเยซูสิ่งที่พระเยซูทำก็คือว่าพระเยซูเนี่ยใช้เวลากับสาวกใช้ชีวิตอยู่กับสาวกแล้วพระเยซูก็เป็นเหมือนสาวกนั่นแหละทำสิ่งต่าง The second thing we need to do is live what we say. อย่างที่สองที่เราจะต้องเป็นในการสำแดงความเชื่อของเราคือเราใช้ชีวิตตามแบบที่เราพูด If our words don't match our lives, people will see it. ถ้าคำพูดของเราเนี่ยมันไม่สอดคล้องกับวิธีการดำเนินชีวิตของเราคนก็จะเห็น And so I'm not saying that we should be hypocrites and try to make sure everyone thinks we're good people. We should actually be good people and people will see that. สิ่งที่ผมพูดเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องเป็นเหมือนคนน่าซื่อใจคนคือพยายามทำบางสิ่งแล้วก็เพื่อให้บางคนเนี่ยเขามองมาที่เราแล้วก็มองว่าโอ้เราดีไม่ใช่แบบนั้นแต่จริงๆแล้วสิ่งที่เราต้องทำก็คือว่าเราต้องเป็นคนดีจริงๆแล้วให้มันหลั่งออกจากชีวิตของเราแล้วคนอื่นจะเห็น We don't have to show that off. People will see that if that's what we are. ก็คือว่าเราไม่ต้องพยายามแสดงเราไม่ต้องพยายามโชว์ออกคนจะเห็นเองว่าเราเป็นคน If our lives reflect Christ, people can't deny that. ถ้าชีวิตของเราเนี่ยสำแดงพระเยซูออกไปเนี่ยคนเขาปฏิเสธไม่ได้จริงๆว่าเขาเห็นพระเยซูจากชีวิตของเรา So we need to live radically different in the world. And not just in things we don't do, but things we do. ก็เราจำเป็นมากๆที่ต้องใช้ชีวิตที่แตกต่างจากวิถีของโลกนี้มันไม่ใช่เฉพาะว่าเราแตกต่างในสิ่งที่เราไม่ทำในสิ่งที่โลกนี้ทำแต่เราต้องแตกต่างกันในสิ่งที่เราทำเราทำอะไร And so we always like to focus on the don'ts. Don't do this, don't do this, don't do this. And it's good to not do bad things. ก็หลายๆครั้งเนี่ยเราก็จะโฟกัสอยู่ที่สิ่งที่เราไม่ควรทำอย่าทำแบบนั้นนะทำมันนี้ไม่ได้นะไม่ควรทำอะไรแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราก็ควรที่จะโฟกัสอยู่ที่ว่าเราควรทำสิ่ง And the things the things the Bible calls us to do are often harder than the things it calls us not to do. แล้วถ้าเราสังเกตจริงๆเนี่ยในพระคัมภีร์เนี่ยสิ่งที่พระเจ้าบอกให้เราว่าจงทำหรือพระเจ้าเรียกร้องให้เราทำเนี่ยมันยากกว่าสิ่งที่พระเจ้าบอกว่าอย่า Love your enemies. อย่างเช่นพระเจ้าบอกว่าจงรักศัตรูของท่าน That's hard to do. เพราะมันยากมากๆที่จะทำ Give freely to poor people. ก็ให้คนจงอย่างเต็มใจ Not hold back. Possessions are something that we like to cling to, but living life with an open hand is difficult. ก็ให้แบบว่าให้เต็มที่เลยอย่าห่วงอะไรไว้แล้วก็ทรัพย์สินนั้นมันเป็นสิ่งอะไรที่ธรรมชาติของเราอยากที่จะยึดไว้นะจะแบบให้ So we need to live what we say. เราจำเป็นที่ต้องใช้ชีวิตให้สอดคล้องกับสิ่งที่เราพูด We have to use words. แล้วก็อย่างที่สามก็คือเราต้องใช้คำพูด This is often the hardest part. ก็อันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ยากที่สุดเลย We're all afraid of rejection. เพราะว่าเราทุกคนเนี่ยกลัวการถูกปฏิเสธ But what is truly important? แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดจริงๆก็คืออะไร If there's really a bridge that people are driving off of, does it really matter what we look like? ก็สมมติว่าถ้ามันมีสะพานอันหนึงที่มันขาดอยู่จริงๆแล้วคนกำลังขับรถขึ้นสะพานนั้นจริงๆมันไม่ได้สำคัญแล้วว่าท่าทีของเราจะเป็นยังไง Sometimes I take myself too seriously. บางครั้งผมก็จริงจังกับตัวเองเกินไป But I mean, really, if it doesn't matter if I look stupid if I run out and try to stop a car. There's a bridge out. There's a bridge out. แต่ว่ามันไม่สำคัญที่บางครั้งผมอาจจะถูกมองเหมือนกับคนโง่นะที่บอกว่าเหมือนคนบ้าที่วิ่งไปแล้วก็ไปพยายามบอกว่าเฮ้ยอย่ามาทางนี้นะไปบอกคนพยายามหยุดรถให้ได้อย่าไปตรงนั้น Am I really going to stand to the side and be like, hey, I'm thinking it's silly? แล้วผมจะในช่วงเวลานั้นเนี่ยผมจะแค่ยืนอยู่ข้างๆแล้วก็มองคิดว่าพวกเขาจะคิดว่าผมเป็นคนบ้าหรือเปล่าไหม But we have to use words. We can do all these things, but if we don't use words, the people will never hear the message of Christ. ก็ถึงแม้เราจะมีความเข้าใจกับสิ่งต่างๆเหล่านี้แต่ถ้าเราไม่พูดออกไปถ้าเราไม่สื่อสารออกไปบอกกับเขาเนี่ยคนก็จะไม่ได้รู้ LaShonda recently was going to lend a book to a teacher here to help her study Thai, a volunteer here. ค่ะก็คือว่าเนี่ยก็คือพิชนาธิ์กำลังจะให้หนังสือเรียนภาษาไทยให้กับคุณครูคนหนึ่งใน
but she forgot to tell me. แล้วก็พี่ชนะก็ลืมที่จะบอกผม And I was going to class, and I saw her book there on the table, and I thought, oh, that's Shonda's time book. And I walked out the door and went to class. แล้วก็เสร็จแล้วทีนี้เนี่ยผมก็เลยเข้าไปในชั้นเรียนภาษาอังกฤษของที่นี่แล้วก็ไปเห็นหนังสือของชันด้าที่ชันด้าวางอยู่เนี่ยผมคิดอ๋ออันนี้มันหนังสือของชันด้านี่นะแล้วผมก็ And I didn't take it. แล้วก็เอาวางไว้ตรงนั้นแล้วก็เดินไปที่ห้องเรียนของผม And when I got to class, Caitlin asked me, oh, do you have that book that Shonda was going to lend me? แล้วก็เสร็จแล้วทีนี้เนี่ยพอผมเข้าไปในห้องเนี่ยแคทเลนคุณครูเนี่ยก็มาถามว่าอ๋อพี่คริสมีหนังสือภาษาไทยที่ชันด้าจะฝากมาให้เห็นไหมครับ And I was like, no, I didn't know about that. แล้วพี่คริสก็เลยบอกว่าไม่รู้เรื่องเลย And so people aren't telepathic. People can't receive messages from mind to mind. ก็คือว่ามนุษย์หรือคนนะคะก็ไม่สามารถรับสารจากโทรจิตได้เนาะ So we need to remember to use words. ก็เราก็จำเป็นที่จะต้องใช้คำนะคะใช้คำพูดหรือว่าพูดบอก Another thing we can do is meet people on their level. แล้วสิ่งที่ต่อไปที่เราต้องทำนะคะคือว่าให้เราไปอยู่กับเขาในระดับของเขาให้เข้าใจเขาในจุดที่เขาอยู่ Paul is a very famous evangelist in the Bible. ก็คืออาจารย์เปาโลเนี่ยเป็นผู้ประกาศข่าวประเสริฐที่มีชื่อเสียงจากในเรื่องราวของเขา And in Acts 17:22 through 28, I won't read this all, but he has an example of how he shares his faith with the people of Athens. ค่ะก็เสร็จแล้วทีนี้เนี่ยในกิจการบทที่17ข้อที่22ถึง28นะคะจะไม่อ่านหมดค่ะแต่ว่าก็จะเห็นว่าอาจารย์เปาโลเนี่ยได้สำแดงความเชื่อของเขากับคนในเมืองนี้ And so he looks around and he sees all these idols and he sees this one to an unknown God, and he uses that to share about his God to these people. ก็คือว่าสิ่งที่เห็นก็คือว่าอาจารย์เปาโลเนี่ยไปที่เมืองนั้นแล้วก็อาจารย์เปาโลก็เห็นว่าคนในเมืองเนี่ยเขานมัสการพระนี้อยู่ก็เขานับถือสิ่งนี้อยู่แล้วเราก็หยิบสิ่งตรงนั้นนะมาเพื่ออธิบายให้กับเขา And so he uses what they know. He even uses their religion. ก็คือว่าอาจารย์เปาโลก็หยิบสิ่งที่เขากำลังนับถือนั่นแหละมาช่วยให้เขาเข้าใจมากขึ้นมาสอนเขา Really, if we look at every religion, we can find a lot of truth in every religion. ก็ถ้าเรามองเข้าไปในแต่ละศาสนานะคะก็จะเห็นว่ามันมีความจริงอยู่หลายอย่างที่ถูกสอนแล้วก็ซ่อนอยู่ That's great. We can use that to communicate Christ. ก็ดีมากเลย เราสามารถใช้ความจริงเหล่านี้เนี่ยเพื่อที่จะเป็นสะพานเชื่อมให้เราสามารถที่จะพูดเรื่องเจ้าให้เขาเข้าใจได้ด้วย And if they see contradictions in that truth, then that speaks all the more loudly. ก็คือว่าแต่ถ้าเกิดเขาเห็นความขัดแย้งกันหรือมีคำถามเนี่ยก็ยิ่งเปิดโอกาสให้เราสามารถที่จะพูดได้มากขึ้น If the truth contradicts things that are other things that they can find in their lives, then that helps all the more. แล้วก็หรือว่าไอ้ความจริงเหล่านั้นเนี่ยถ้ายิ่งเอาหลักความจริงเหล่านั้นเนี่ยมาแสดงให้เขาเห็นว่าจริงๆแล้วชีวิตของเขาเนี่ยกำลังไม่ได้ดำเนินอยู่ในความจริงมันก็จะช่วยเขามากๆที่ให้เขานั้นกลับมาเดินในทางที่ถูกต้อง Paul even uses some of their own poets, and he quotes at the bottom some of their own poets to just kind of drive home the point of the truth that he's trying to tell them. แล้วก็อาจารย์เปาโลนะคะก็ได้ในตอนท้ายเนี่ยค่ะอาจารย์เปาโลก็ได้ดึงให้คำบางให้คำออกมาเป็นคำที่เขาบอกว่าก็คุ้นเคยเพื่อที่จะให้เขาเนี่ยได้เข้าใจถึงความจริงได้มากขึ้น So if we can use something that they understand to explain something that we want to explain, that's all the better. ถ้าเรารู้จักใช้สิ่งที่เขาเข้าใจอยู่แล้วเชื่อมโยงกับสิ่งที่เราพยายามอยากจะบอกให้เขาเข้าใจมันก็จะง่ายกว่าการให้พูดเรื่องอย่างนี้เขาฟัง When I study Thai and I come across a new word that I don't know, and the Thai teacher goes on and explains it in Thai what that word means, and sometimes I get it, but sometimes I'm like, I'm not sure. ก็คือว่าเมื่อผมอย่างที่ผมเรียนภาษาไทยเนี่ยก็คือว่าเมื่อคุณครูพูดคำใหม่ๆขึ้นมาเนี่ยบางครั้งคุณครูก็
พอพูดเสร็จคุณก็จะใช้คำนั้นเลยอะไรเงี้ยแล้วก็บางคำผมเข้าใจได้ทันทีแต่บางหลายๆคำผมก็ยังไม่ค่อยเข้าใจว่าคำใหม่มันหมายความว่ายังไงใช่ When I pull out my dictionary and look it up and see an English word, I'm like, ooh, got it. ก็ถึงแม้ว่าคุณครูจะอธิบายว่าใช้ภาษาไทยในการอธิบายว่าคำนี้หมายความว่าแบบนี้ก็ยังไม่ช่วยมากจนกระทั่งผมดิกชันนารีมาแล้วก็มาเปิดแล้วก็อ๋อจริงๆแล้วมันแปลว่านี้ในภาษาอังกฤษมันก็เลยแบบเข้าใจเลย So if we can use direct translation, it's much faster to communicate that. ก็ถ้าเราใช้การแปลความหมายนะแบบอย่างที่เขาเข้าใจอยู่แล้วเนี่ยแปลแบบตรงตัวตามภาษาเนี่ยมันก็จะช่วยให้เขาเข้าใจได้มากขึ้น And then the last point is pray. ก็อย่างที่5ที่เราต้องทำเลยก็คืออธิษฐาน Now this isn't the last thing we should do in this process. ก็คือเนี่ยมันจริงๆแล้วมันไม่ใช่สิ่ง จริงๆแล้วนะคะมันไม่ใช่สิ่งที่ควรจะเป็นสิ่งสุดท้ายที่เราทำในกระบวนการทั้งหมด All of these things we should be doing continuously in this process. นะคะก็คือว่าสิ่งนี้การอธิษฐานเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องทำอยู่เสมอในทุกๆกระบวนการที่เราพูดกัน But we have to recognize that only God can change hearts. แต่เราจะเป็นที่จะต้องตระหนักอยู่เสมอนะคะว่าพระเจ้าผู้นั้นเป็นผู้ที่เปลี่ยนจิตใจของคนได้ And so we have the responsibility to do these things, but it's God's responsibility to actually change people's hearts. ก็คือว่าเราเนี่ยมีความรับผิดชอบที่จะต้องทำ4อย่างข้างบนนะคะแต่ว่าเนี่ยทำทั้งหมดเนี่ยแต่ว่าพระเจ้าเป็นผู้เดียวที่จะเปลี่ยนจิตใจของคนได้ So if we do all these things and the message is still rejected, what do we do? แล้วถ้าเราทำทั้งหมดนี้แล้วแต่คนที่เราไปสำเร็จความเชื่อไปประกาศให้เขาเนี่ยยังปฏิเสธกับสิ่งนี้เราจะต้องทำยังไงต่อ We never give up. ก็ง่ายๆก็คือก็อย่ายอมแพ้ It takes years for some people, years and years. ก็บางคนเนี่ยใช้เวลาหลายต่อหลายปีเลย When I first started trying to live right, I started to share Christ with my friends, and for many years that's fine for you, but they just rejected it. ก็คือว่าประสบการณ์ส่วนตัวของผมเนี่ยพอเมื่อผมตั้งใจที่มาดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องกับพระเจ้าเนี่ยแล้วผมก็เริ่มที่จะประกาศเรื่องของพระเจ้าให้กับเพื่อนฟังแล้วก็เนี่ยหลายๆคนก็บอกว่าไม่เป็นไรสิ่งนั้นอาจจะดีสำหรับคุณนะแต่ว่าเราไม่เอา But some 5 years later, some 7 years later, accepted Christ. แต่ว่า5 ปีหลังจากนั้นบางคน7 ปีหลังจากนั้นเขาก็ตัดสินใจต้องรับเยซู And so we don't need to give up on people. We can continue to pray for them. We can continue to show them love after we've shared the message with them. And God can use other people in their lives too. It's not just one person's job. คือว่าเราก็อย่าเพิ่งยอมแพ้กับพวกเขาเราสามารถที่จะอธิษฐานถึงพวกเขาได้อย่างเสมอระลึกถึงพวกเขาแล้วก็พระเจ้าก็ไม่ได้ใช้คนเดียวบางครั้งพระเจ้าไม่ใช้แค่คนเดียวในการที่จะนำให้เขามาถึงความรอดได้ And so I just hope that this encourages you today to be bold and share your faith.